ตัวอะไรแพงมากจะกินไหมหรอได้ไม่เดี๋ยวพอปลาหมึกกับเหนียวอ่ะเหมือนปลาบึกอ่ะกินแล้วยืมมา4 นาที 5 นาทีเพราะ5 นาทียอมเหมือนกันนะเนี่ยมี10 นาทียังมันไม่ยอมหรอกเหนื่อยเลยโคตรอึดอ่ะเอวยังมือใช่เหรอวางหางมันอย่างเดียวหางมันแหละมาแล้วตัวใหญ่ประมาณนี้ครับปลาเบนนี่นะครับดึงขึ้นไม่เชี่ยวกินนะครับโอ้ยเท่าไหร่นะทิ่มหางเลยหางทิ่มเลยไม่ยุบอกแล้วระวังหางมัน ไม่ยอมเลือดไหมล่ะทำไมผมใหญ่ไงไม่ยอมเกี่ยวเป็นหางที่ไหนถือไม้แล้วหรอไม่เกาะลอยขนาดนี้ยังไม่ยอมเปรี้ยวเลยประหลาดนะเนี่ยสัตว์เป็นสัตว์ร้ายดีนะโบราณนะปีศาจใช่ไหมยอมแล้วไม่แล้วหางยาวมากเดี๋ยวดูได้มืดเยอะนี่เอาเบ็ดล่อเกี่ยวหนังลูกโอ๊กตีนโอ๊กกินตีนโอ๊กดูตีนเอาลุงอ่ะเอาตีนออกมันจะฟาดใส่เรือ เอาเบ็ดเกี่ยว ตีน มาแล้วนะคะ ตีนขึ้นเลยมันวิ่งอยู่เด้อตีนมันแห้งไม่ถึงไหนก็มันจะ กระเบนนะคะ ยืนมาเห็นได้ครับ นี่คือกระเบน ไม่ตัวได้กำลังใจครับตัวได้กำลังใจพี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ ตอนนี้ครับ กินดิบไหม จะมาประมาณ20 คนนะตอนนี้ อันนี้ก็อยากยื้อนะคะรอลุ้นกินไปซับมาอย่าซับอันตราย